การจัดแสดงเรื่องราวของช้างเป็นแหล่งศึกษาข้อมูลทางวิชาการของช้างและจะมีช้างอยู่ที่นี่มากที่สุดในโลกด้วยในการดูแลของศูนย์โฆษศึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ติดกับศูนย์โฆษศึกษายังมีโครงการโฆษอาณาจักรองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เข้ามาดูแลช้างในหมู่บ้านช้างอำเภอท่าตูมเพื่อแก้ปัญหาช้างเร่ร่อนนำช้างคืนบ้านเกิดสนองพระราชสวนีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่โปรดให้ดูแลและอนุรักษ์ช้างไทยสัตว์สำคัญคู่บ้านคู่เมืองสัญลักษณ์ของชาติจะเป็นผืนแผ่นดินที่ได้ชื่อว่ามีช้างมากที่สุดกลางแสงทองของอภัยแสงทองของความสำนึกรักอันยิ่งใหญ่ทะเลช้างที่ปรากฏอยู่ณเบื้องหน้าคือหลักฐานอันเป็นที่ประจักษ์ว่าของเราจะรักและดูแลช้างให้ดีที่สุดสมดังคุณค่าของความยิ่งใหญ่แห่งสัตว์สัญลักษณ์ของชาติไทยสัตว์คู่บ้านคู่เมืองสุรินทร์ไปตราบนานเท่านาน